สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่กูประดิษฐ์ชาแนลกันอีกครั้งนะครับกูประดิษฐ์ชาแนลพบกับผมนายแมนกูประดิษฐ์กันอีกเช่นเคยนะครับในวันนี้นะครับผมก็จะมาพูดการออกแบบเคสทีวีจิ๋วนะครับซึ่งในวันนี้ก็จะเป็นตอนที่2นะครับเรื่องของการออกแบบนะครับภายในว่าเป็นยังไงนะครับอันดับแรกนะครับก็ต้องขออภัยก่อนนะครับว่าห่างหายกันมา3อาทิตย์นะครับเนื่องจากว่าในการออกแบบตัวดีไซน์เองนั้นเนี่ยนะครับทางเจ้าของเขาติดปัญหาเล็กน้อยนะครับเขาก็เลยไม่ได้ส่งชิ้นส่วนอะไรมาให้ผมนะครับแล้วก็มีปัญหาเรื่องว่าจะใส่แบตเตอรี่เพิ่มไหมนะครับดีหรือไม่ดีนะครับคุ้มกับการลงทุนหรือเปล่านะครับที่จะทำจอทีวีจิ๋วขายนั่นเองนะครับในวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับอันดับแรกนะครับในการออกแบบนะครับในการออกแบบช่วงแรกนั้นเนี่ยผมก็ได้ทำการนะครับก็ไปหาแบบมาจากใน Google นะครับซึ่งผมก็ได้บอกว่าผมหาแบบไหนได้นะครับซึ่งผมก็บอกกับทุกท่านไปนะครับว่าน่าจะเป็นแบบนี้นะครับลองกลับไปดูได้ในตอนที่1นะครับหลังจากนั้นผมก็มาทำการลองดีไซน์แค่กรอบดูเฉยๆนะครับแล้วก็ลองทำการใส่หน้าจอเข้าไปด้านหลังดูว่ามันจะเหมือนจอทีวีโบราณได้ไหมนะครับซึ่งพอได้ลองแล้วนะครับก็ผิดคาดนะครับก็ได้จริงๆนะครับแล้วก็สวยด้วยนะครับแต่เนื่องจากว่านะครับในช่วงแรกผมกะว่าจะให้ช่องลำโพงตรงนี้นะครับเป็นเหมือนช่องลำโพงโบราณที่เป็นลักษณะเป็นตะแกรงพลาสติกนะครับแล้วก็เป็นผ้าย่นๆนะครับกดปิดเข้าไปนะครับแต่เนื่องจากว่านะครับมันจะเพิ่มคอสโดยเปล่าประโยชน์นะครับผมก็เลยโอเคไม่เป็นไรนะครับมีความคิดว่าจะทำเป็นซี่ระแนงเอานะครับซึ่งในที่นี้นะครับผมก็อันนี้ก็จะเป็นการออกแบบนะครับงานชิ้นแรกนะครับเดี๋ยวในที่นี้ผมจะโฟกัสให้ทุกท่านดูนะครับนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับด้านหลังนะครับด้านหลังภายในยังไม่มีการทำอะไรทั้งสิ้นนะครับเนื่องจากว่าด้านหลังภายในนั้นเนี่ยนะครับผมก็ให้เขาเป็นลักษณะโล่งๆอยู่นะครับเพื่อที่ผมจะสามารถทำการปรับแต่งอะไรได้นั่นเองนะครับคราวนี้เมื่อดูแล้วนะครับว่าเลเยอร์ที่เราทำออกมาในตอนแรกนั้นเนี่ยทำได้นะครับก็ผมก็เริ่มฟิกกรอบนะครับเริ่มฟิกว่าหน้าจอจะต้องอยู่แนวนี้นะครับแล้ววอลลุ่มนะครับขึ้นมาระดับไหนแล้วมีช่องระแนงลำโพงนะครับในแบบตัวอย่างที่ให้ทุกท่านได้ดูไปนะครับคราวนี้นะครับผมก็ลองนะครับปริ้นออกมาเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นการปริ้นหน้าปัดนะครับที่เป็นรูระแนงออกมาเรื่อยๆในเวอร์ชันแรกนะครับเวอร์ชันแรกนะครับแล้วก็พอดีไปพบเจอปัญหานะครับก็จะมาเล่าให้ฟังเช่นเดียวกันนะครับปัญหานี้คือผมลืมติดตั้งพัดลมนะครับที่บนเจ้าบอร์ดแรมไปนะครับผลปรากฏว่าทำให้งานนะครับให้ตัวชิ้นงานนั้นเนี่ยนะครับเกิดการเลื่อนสเต็ปนั่นเองนะครับเดี๋ยวในที่นี้เราจะมาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงอันนี้ผมขอแทรกเข้าไปนิดนึงนะครับปัญหางานเลื่อนสเต็ปนะครับก็เจอในเคสแรกก่อนนะครับเคสแรกที่ปริ้นไปนะครับก็ถ้าสังเกตว่านะครับงานจะมีการเลื่อนสเต็ปนะครับผมก็ตอนแรกผมก็ยังไม่สงสัยนะครับก็ลองปริ้นไปนะครับปริ้นอีกชิ้นหนึ่งนะครับออกแบบไปนะครับเวอร์ชันที่2แล้วก็ปริ้นนะครับปริ้นไปเสร็จเกิดอาการเลื่อนสเต็ปอีกแล้วนะครับผมก็ต้องไปดูแล้วว่าสเต็ปตัวไดสเต็ปมอเตอร์บนบอร์ดแรมนั้นเนี่ยมีปัญหาอะไรนะครับผมก็ได้ทำการปรับไฟนะครับให้เขาสามารถกินกระแสได้เยอะขึ้นนั่นเองนะครับแต่พอปรับไปแล้วนะครับก็ยังไม่ดีขึ้นนะครับอาการเลวร้ายลงไปกว่าเดิมนะครับเดี๋ยวจะให้ดูนะครับเลวร้ายลงไปกว่าเดิมยังไงนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมก็ไม่ได้ปริ้นให้แผ่นเดียวเสร็จนะครับผมก็ออกแบบปริ้นมาดูเป็นตัวอย่างแค่ว่าโอเคแบบนี้ได้นะครับถ้าเสียก็ปล่อยมันนะครับเสียเราก็หยุดงานนะครับเพราะว่าเราต้องการดูแค่ด้านหน้าของมันแค่นั้นเองนะครับพอเขาเกิดอาการเสร็จนะครับเขาก็จะเป็นลักษณะเป็นเลเยอร์อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับก็คือ
เป็นงานเลื่อนสเต็ปนะครับจนสุดท้ายนะครับผมมานึกออกว่าผมไม่ได้ติดตั้งพัดลมนะครับให้เจ้าบนบอร์ดแรมนั่นเองนะครับซึ่งเวลาเขาทำงานนะครับอุณหภูมิตัวชิปไดสเต็ปตัวนี้นั้นเนี่ยนะครับมันก็จะร้อนนะครับถ้าเราไม่มีพัดลมระบายให้เขานั้นเนี่ยถ้าอุณหภูมิถึงในจุดที่เขาทำการตัดตัวเองได้นะครับเขาก็จะทำการตัดตัวเองแล้วก็รีสตาร์ตตัวเองขึ้นมาใหม่นั่นเองนะครับก็อันนี้ก็อุณหภูมิอยู่ที่ถ้าจำไม่ผิดนะครับว่า85หรือ95องศาเนี่ยแหละนะครับเขาก็จะตัดการทำงานไปเองนะครับแล้วพอเขาตัดการทำงานเขาเริ่มใหม่นะครับเขาก็จะเป็นลักษณะเป็นชั้นเลเยอร์ไปเรื่อยๆนะครับซึ่งมันร้อนแล้วมันก็ตัดร้อนแล้วมันก็ตัดร้อนแล้วมันก็ตัดนะครับมันก็จะเกิดปัญหานี้นะครับที่เห็นเลเยอร์ไล่กันขึ้นไปเรื่อยๆอย่างนี้นี่เองนะครับอันนี้คือปัญหานะครับที่บอกกล่าวกันเดี๋ยวผมจะพูดถึงเกี่ยวกับปัญหาที่เจอในงาน 3D Printer นะครับอีกคลิปหนึ่งนะครับต่อมานะครับงานก็ถูกออกแบบไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็มีปัญหาเรื่องการล่อนอะไรผมก็ได้พูดไปแล้วนะครับในคลิปของการย้อนกลับไปใช้ PEI Sheet นะครับซึ่งงานที่ได้นะครับก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับอันนี้เป็นงานที่เสียจากการพิมพ์ PEI Sheet นะครับก็จะมีกรอบนะครับผมก็เริ่มจะยึดกรอบนะครับแล้วก็จะมีรูน็อตนะครับคราวนี้ผมจะมาพูดถึงรูน็อตกันสักเล็กน้อยนะครับเนื่องจากว่าน็อตนะครับโดยปกตินะครับถ้าเราใช้เจ้าตัวน็อตเกลียวปล่อยนะครับขันเข้าไปนั้นเนี่ยนะครับเดี๋ยวในที่นี้นะครับผมขอจำลองนะครับน็อตเกลียวปล่อยเป็นยังไงนะครับน็อตเกลียวปล่อยก็จะเป็นน็อตที่มีลักษณะเกลียวห่างๆนั่นเองนะครับตัวเล็กตัวใหญ่ปลายแหลมปลายไม่แหลมนะครับก็แล้วแต่นะครับในที่นี้นะครับตัวนี้เป็นน็อตนะครับถ้าเราขันเข้าไปในรูนี้นะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับขันเข้าไปเดี๋ยวผมขอใช้ตัวขันนะครับเขาก็จะขันเข้าไปได้นะครับขันเข้าขันออกได้แต่ถ้าเราขันบ่อยๆหรือว่าเราขันผิดเกลียวเขานั้นเนี่ยนะครับเกลียวก็จะเกิดการหักหรือว่าพลาสติกก็จะสามารถเกิดอาการแตกได้นั่นเองนะครับอย่างที่เราท่านเคยเจอนะครับพอเวลาขันอุปกรณ์ไฟฟ้าขันแล้วทำไมมันหมุนได้ตลอดนะมันไม่ยอมหยุดนะครับก็คือเกลียวมันเสียแล้วนั่นเองนะครับก็คือลักษณะขันคิดว่าแน่นแล้วเอาแน่นอีกแน่นอีกแน่นอีกแน่นไปเรื่อยๆจนไขควงสามารถหมุนได้รอบนะครับแล้วก็ติดไม่แน่นในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับผมก็เลยคิดว่าเราน่าจะแก้ปัญหาด้วยวิธีการนะครับใส่ตัวน็อตทองเหลืองที่เป็นตัวเมียลักษณะแบบฝังนะครับซึ่งลักษณะเขาเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะหยิบให้ดูนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับหยิบก่อนลักษณะนะครับเขาก็จะเป็นแบบนี้นั่นเองนะครับลักษณะเขาก็จะเป็นหมุดนะครับเป็นหมุดเป็นน็อตตัวเมียนะครับทะลุนะครับซึ่งในที่นี้ผมขอปรับโฟกัสก่อนนะครับจะได้เห็นกันชัดๆตัวนี้นะครับน็อตตัวนี้สามารถหาซื้อได้ตามบ้านหม้อนะครับเป็นน็อตตัวเมียอันนี้ผมไปซื้อที่ร้านณัฐพงศ์มานะครับเผื่อใครอยากจะซื้อนะครับวิธีการใช้งานนะครับก็เราก็วาดตัวรูพลาสติกนะครับให้ครับกว่าตัวน็อตตัวนี้นิดนึงนะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็ทำการกดอัดเข้าไปนั่นเองนะครับซึ่งในที่นี้นะครับเดี๋ยวให้ทุกท่านดูกันแบบชัดๆก่อนนะครับเพราะว่าผมคงต้องปรับโฟกัสไปด้วยเรื่อยๆนะครับลักษณะเขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับถ้าให้แกะออกมาใหม่นะครับเขาก็จะเป็นแบบนี้แล้วก็แย่เข้าไปในรูนะครับรูที่มีขนาดคับกว่านะครับคับกว่าตัวนี้นะครับแล้วเราก็ดันหรือว่ากดเจ้าตัวน็อตตัวนี้เข้าไปนั่นเองนะครับซึ่งตัวหนามเตยก็จะไปอัดกับพลาสติกพอดีนะครับตัวหนามเตยคือตัวไหนนะครับคือตัวที่เป็นตะปุ่มตะป่ำนะครับรอบๆตัวน็อตตัวเมียทองเหลืองตัวนี้นะครับแล้วก็กดอัดเข้าไปนั่นเองนะครับแบบนี้นะครับผลที่ได้ก็จะทำให้นะครับรูน็อตของเราตัวนี้เนี่ยสามารถไขเป็นน็อตที่เขาเรียกว่าเป็นน็อตที่มีลักษณะเป็นมิลได้นั่นเองนะครับเป็นเกลียวละเอียดแบบนี้นะครับ
แล้วก็ไม่ส่งผลให้เคสพลาสติกแตกด้วยนะครับไม่เหมือนลักษณะเกียร์ปล่อยนะครับเราจะขันเข้าขันออกกี่ครั้งก็ได้นั่นเองนะครับแล้วก็จะเป็นการปลอดภัยกับตัวเคสนะครับเคสก็จะไม่แตกนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นวิธีการดีไซน์ออกแบบรูน็อตนะครับเผื่อใครจะนำไปใช้ก็สามารถนำไปใช้ได้นั่นเองนะครับแต่ถ้าเป็นเกียวปล่อยนะครับก็อย่างที่ผมบอกไปถ้าขันแบบตึงมืออีกนิดตึงมืออีกนิดนะครับไปเรื่อยๆก็เรียบร้อยนะครับก็ขาดก็รูพังนะครับรูพังคราวนี้ก็ลำบากนะครับรูพังมันก็จะติดเป็นลักษณะขี้พลาสติกนะครับแบบที่ออกมาเมื่อกี้นะครับถ้าเห็นนะครับขี้พลาสติกตรงนี้นะครับถ้าออกมาเรื่อยๆนะครับรูมันก็หลวมนั่นเองนะครับอันนี้เป็นในกรณีที่เป็นการออกแบบรูน็อตนะครับต่อมานะครับซึ่งในตัวนี้เนี่ยจะมีการฟิกกรอบเอาไว้แล้วนะครับในที่นี้นะครับผมก็ใส่เข้าไปนะครับแบบนี้ได้นั่นเองนะครับเป็นลักษณะหลวมๆนะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับโฟกัสก่อนในเคสนี้นะครับผมก็ใส่ได้หน้าจอก็จะมีลักษณะหลวมๆหน่อยนะครับส่วนเรื่องของการออกแบบนะครับของการออกแบบมุมนะครับเนื่องจากว่าตัวหน้าจอเป็นสี่เหลี่ยมนะครับเขาก็จะมีมุมนั่นเองนะครับแต่ตัวมุมผมเว้นช่องว่างเอาไว้นะครับถามว่าเว้นว่างเอาไว้ทำไมนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าถ้าเราทำการออกแบบมุมเลยแล้วนั้นเนี่ยนะครับออกแบบมุมเป็นสี่เหลี่ยมนะครับครบทั้ง4ด้านเลยนั้นเนี่ยพอเขาติดนะครับถ้าในกรณีที่เราออกแบบแน่นหรือว่าเราเผื่อค่าการยืดหยุ่นของพลาสติกไม่ดีนั้นเนี่ยนะครับพอเวลาเขาใส่ไปแล้วนั้นเนี่ยนะครับถ้าเขาแน่นเราก็จะไม่สามารถใส่ลงล็อกได้นะครับแต่ถ้าเราตัดตรงมุมออกไปนะครับทั้ง2ด้านอย่างละนิดนะครับในกรณีที่เขาติดแน่นนั้นเนี่ยเราก็ยังสามารถที่จะขยับตัวนี้ออกไปได้นั่นเองนะครับคือยืดหรือดันออกไปได้นิดหน่อยให้เขาบีบเจ้าตัวหน้าจอได้พอดีนั่นเองนะครับก็คือเป็นการใช้ในลักษณะพลาสติกบีบนั่นเองนะครับอันนี้คือในส่วนของหน้าจอนะครับในการดีไซน์ต่อมานะครับแต่เนื่องจากว่าตัวนี้จอหลวมไปหน่อยนะครับแล้วก็มีการเขาเรียกว่าพัฒนาต่อไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าเขาเสริมออปชันขึ้นมาเดี๋ยวการเสริมออปชันจะเป็นอะไรนะครับเดี๋ยวผมจะมาพูดถึงนะครับแล้วก็ต่อมานะครับในส่วนของหน้าจอตัวนี้นะครับก็จะมีแผ่นพลาสติกอีกแผ่นหนึ่งนะครับที่จะต้องมีที่ยึดน็อตนะครับซึ่งตัวยึดน็อตตัวเล็กๆนะครับมันก็ไม่มีขายนะครับโดยทั่วไปอันนี้มันจะเป็นลักษณะพิเศษนะครับส่วนมากจะอยู่ในตามมือถืออะไรพวกนี้ซะส่วนใหญ่นะครับแต่ถ้าเราบ้านๆก็ได้คุยกับทางเจ้าของแล้วว่าจะยึดเป็นเกลียวปล่อยขนาดเล็กนะครับเขาก็โอเคนะครับก็ได้ในที่นี้ผมก็จะทำให้เขานะครับแต่คราวนี้ติดออปชันเสริมเขาอยู่นะครับนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผลที่ได้สุดท้ายนะครับสุดท้ายแต่ยังไม่ท้ายสุดนะครับก็ลักษณะการวางหน้าจอนะครับก็จะเป็นแบบนี้นั่นเองนะครับซึ่งถ้าสังเกตเห็นนะครับว่าตัวหน้าจอนะครับจะไม่หลวมนะครับตัวพลาสติกตัวนี้จะเป็นตัวบีบหน้าจอเอาไว้อยู่นะครับถ้าทุกท่านเห็นนะครับเพราะว่าผมเผื่อเอาไว้นั่นเองนะครับว่าถ้าเราวาดมุมไปแล้วนะครับพอเขาติดมุมแล้วนั้นเนี่ยเขาจะยืดออกไปอีกไม่ได้นั่นเองนะครับซึ่งในที่นี้ก็ผมก็ได้ออกแบบไปแล้วก็ได้รับลำโพงจากทางเพื่อนผมมาแล้วนะครับก็ลำโพงเป็นแบบนี้ก็คงจะต้องใช้น็อตเกลียวปล่อยนะครับในตัวยึดเป็นตัวยึดเข้าไปนั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนออปชันที่เพิ่มนะครับเขาจะเพิ่มให้มีแบตเตอรี่ขึ้นมานะครับแต่เขายังไม่ตกลงว่าเขาจะเพิ่มเป็นแบตเตอรี่ไซส์ไหนอะไรยังไงนะครับซึ่งในที่นี้ผมก็ได้ทำเป็นลักษณะเป็นตัวสล็อตเสียบนะครับตัวอุปกรณ์เข้าไปในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับเนื่องจากว่าด้านล่างเขาไม่มีการบักกีนะครับเขาก็จะเรียบเข้าไปได้เลยนะครับถ้าสังเกตนะครับก็แกะออกยากนะครับเพราะว่ามันจะแน่นพอดีนะครับมันก็จะไม่ต้องใช้น็อตนั่นเองนะครับแล้วก็ต่อมานะครับตัวนี้เป็นตัวแปลงไฟนะครับอย่างที่ให้ดูกันไปคราวที่แล้วนะครับแปลงจากถ่านหรือว่าไฟ5โวลต์นะครับแปลงเป็น12โวลต์นั่นเองนะครับก็อยู่ในช่องสล็อตเหมือนกันนะครับแต่ต
ตัวนี้เขาจะมีขาติ่งๆนิดหน่อยนะครับอยู่ด้านล่างนั่นเองนะครับต่อมาก็จะเป็นลำโพงนะครับลำโพงก็วางในลักษณะแบบนี้นะครับเดี๋ยวในที่นี้เอาตัวหมุดออกก่อนนะครับตัวหมุดอยู่ลักษณะลำโพงนะครับก็จะวางแบบนี้ถามว่าทำไมไม่วางตั้งๆนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่านะครับถ้าวางในกรณีตั้งๆแล้วนั้นเนี่ยนะครับเขาจะไปขวางทางลำโพงนะครับผมก็ต้องวางแนวนี้นั่นเองนะครับเพื่อให้เบี่ยงไปหน่อยนะครับแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นการเดินสายไฟนั่นเองนะครับซึ่งในที่นี้นะครับเนื่องจากว่าบอร์ดที่ใช้นั้นเนี่ยนะครับเป็นบอร์ดที่เขาเรียกว่าเป็นบอร์ดที่ซื้อมาจากทางเมืองจีนนะครับก็พวกนี้นั้นเนี่ยนะครับก็ไม่ได้เป็นบอร์ดเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะช่วยประหยัดเรื่องของการออกแบบตัววงจรไปได้นะครับเพราะว่าถ้าเป็นแผงสำเร็จรูปนั้นเนี่ยเราก็จะต้องมาดีไซน์กันใหม่ว่าจะเอาเคสแบบไหนเคสยังไงนะครับราคาคอสในการดีไซน์ PCB แผ่นหนึ่งมันก็ไม่ใช่ถูกๆนะครับมันก็จะแพงเพราะฉะนั้นเขาก็เลยใช้วิธีนี้ดีกว่าเดี๋ยวเราลากสายไฟบักกี้กันเอานะครับก็อันนี้ก็จะจบเพียงเท่านี้นะครับตอนนี้ก็ยังไม่รู้ต่อว่าเขาจะใช้แบตเตอรี่ยังไงนะครับเป็นแบตเตอรี่ไฟฉายหรือว่าเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมนะครับเพราะว่าถ้าเป็นแบตเตอรี่ไฟฉายนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับที่ใช้ในไฟฉายก็ 3.7 โวลต์นะครับไอแอมตรงนี้ไม่ต้องไปสนใจนะครับโกหกทั้งเพนะครับจริงๆก็อยู่ที่แอมกว่าเองนะครับยกเว้นถ้าเป็นของแบตเตอรี่โน้ตบุ๊กนะครับก็จะได้เยอะกว่านี้นะครับถึง2แอมป์นะครับแต่ก็ไม่ถึงขนาด 9,800 แอมป์นะครับในที่นี้นะครับก็ตอนนี้ก็กำลังรอจากทางเจ้าของอยู่นะครับว่าเจ้าของเขาจะไปในแนวทางไหนต่อนะครับอันนี้ก็ผมก็เลยขอเขามาพูดนะครับเรื่องถึงการออกแบบกันก่อนนะครับเพราะว่าในกรณีที่เราทำเอาไว้ขายนั้นเนี่ยนะครับเยอะๆเราจำเป็นที่จะต้องเขาเรียกว่าประหยัดคอสให้ได้มากที่สุดนะครับว่าประหยัดยังไงมันประหยัดมากที่สุดแล้วของมันจะทนทานมากที่สุดนั่นเองนะครับเพราะว่าถ้าเราขายราคาแพงมากๆนั้นเนี่ยสินค้าของเรามันก็จะขายไม่ออกนั่นเองนะครับซึ่งหลังจากที่ผมออกแบบตัวนี้ไปเสร็จแล้วนั้นเนี่ยนะครับถ้าเขาจะไปทำการฉีดโมก็แล้วแต่นะครับอันนี้ก็ไม่เกี่ยวกับส่วนของผมแล้วส่วนของผมก็จะมีแค่นี้นะครับถามว่าในการปริ้นชิ้นงานชิ้นหนึ่งนะครับใช้เวลากี่ชั่วโมงนะครับก็ผมบอกได้เลยว่าอยู่ที่ผมใช้เนี่ยอยู่ตั้งแต่6นะครับถึง12ชั่วโมงนะครับก็แล้วแต่ตัวชิ้นงานนะครับว่าจะมากน้อยขนาดไหนแล้วก็อินฟิลข้างในจะเยอะจะน้อยยังไงนะครับในคลิปนี้นะครับผมก็ได้อธิบายนะครับเรื่องของการออกแบบภายในไปให้ทุกท่านดูกันแล้วนะครับถ้าท่านใดมีข้อสงสัยยังไงนะครับก็ลองสอบถามเข้ามาได้นะครับตัวอุปกรณ์ผมบอกไปแล้วนะครับว่าซื้อที่ไหนนะครับตัวนี้นะครับเผื่อหลายๆท่านจะใช้กันนะครับในการออกแบบตัวชิ้นงานพลาสติกที่เป็นเคสอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทั้งหลายนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็คงจบเอาไว้ที่เท่านี้นะครับการออกแบบเคสทีวีจิ๋วนะครับในตอนที่2เรื่องของการออกแบบนะครับเดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้ายังไงนะครับออกแบบไปจนเสร็จแล้วนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะมาให้ทุกท่านดูกันอีกนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงขอลากันไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย